สวัสดีครับพี่ๆทีมงานและเพื่อนๆชาวเล่าเรื่องผีทุกท่านผมชื่อนัทอายุ36ปีเป็นคนจังหวัดตากและเรื่องผีที่ผมได้นำมาเล่าในวันนี้มันเป็นประสบการณ์ตรงของผมเองครับแต่เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยตอนที่ผมอายุประมาณ15-16ปีถ้าจะให้นับก็ประมาณ20ปีมาแล้วครับขอเท้าความก่อนนะครับว่าบ้านของผมอยู่ใกล้ๆกับคลองซึ่งเป็นคลองที่ไม่ใหญ่มากกว้างประมาณไม่ถึง50เมตรกลั้นใจว่ายน้ำแป๊บเดียวก็ถึงอีกฝั่งแล้วคลองเส้นนี้ไหลผ่ากลางหมู่บ้านและออกสู่แม่น้ำสายหลักนั่นก็คือแม่น้ำเมยและคลองเส้นนี้นอกจากจะเป็นแหล่งหาปลาของชาวบ้านแล้วยังใช้เป็นทางสัญจรอีกทางหนึ่งด้วยทีนี้เรื่องที่ผมจะเล่าก็คือตอนเด็กผมกับเพื่อนๆมักจะไปหาปลากันที่คลองแล้วพอเดินเรียบริมฝั่งจากบ้านผมไปทางทิศใต้เรื่อยๆสักประมาณไม่ถึง1กิโลเมตรมันก็จะมีเรือแจวเก่าๆลำหนึ่งจอดอยู่ในพงหญ้ารกบนฝั่งซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่านั่นคือเรือของใครและผมกับเพื่อนก็ไม่ได้สนใจด้วยครับทุกครั้งที่ไปหาปลาพวกเราก็จะเดินผ่านไปผ่านมาเป็นประจำจนกระทั่งถึงช่วงฤดูฝนปีนั้นฝนตกแทบทุกวันและทำให้น้ำในคลองมันล้นตลิ่งขึ้นมาแม้แต่ที่บ้านของผมที่ปลูกห่างออกจากฝั่งมาตั้งหลาย10เมตรและอยู่บนพื้นที่สูงกว่าน้ำยังขึ้นมาใกล้บ้านผมเลยครับจนถึงปลายฤดูฝนน้ำในคลองก็เริ่มลดลงกลับไปอยู่ในระดับเดิมของมันคราวนี้แหละครับเรื่องที่น่าขนลุกก็เกิดขึ้นในคืนหนึ่งผมกำลังนั่งทำการบ้านอยู่ที่โต๊ะอ่านหนังสือใกล้ๆกับหน้าต่างอยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนผิวปากลอยแว่วมากับสายลมเย็นๆผมมองออกไปข้างนอกหน้าต่างด้วยความสงสัยจังหวะนั้นแหละครับที่ผมเห็นเงาตะคุ่มของเรือแจวลำหนึ่งกำลังลอยสวนกระแสน้ำขึ้นมาช้าๆทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่บนเรือทั้งนั้นแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงที่เรือมันจะลอยทวนน้ำขึ้นมาว่าไหมครับผมประหลาดใจมากแต่คิดว่ากระแสน้ำในคลองมันแค่ไหลเอื่อยๆไม่ได้เชี่ยวกรากแต่อย่างใดสงสัยว่าลมคงจะพัดเรือลอยขึ้นมาก็ได้ซึ่งก็ไม่รู้อีกนั่นแหละครับว่านั่นเป็นเรือของใครจนในที่สุดเรือลำนั้นก็ค่อยๆลอยช้าๆทวนกระแสน้ำขึ้นไปพ้นจากบ้านผมและนี่ก็คือเหตุการณ์แรกและเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองทั้งหมดครับในคืนต่อมาผมนั่งอยู่ที่โต๊ะหนังสือใกล้กับหน้าต่างที่เดิมซึ่งจริงๆก็ลืมเรื่องเรือลำนั้นไปแล้วแต่แล้วเวลาประมาณ2 ทุ่มกว่าที่ลมพัดมาเย็นๆผมก็เผลอมองไปเห็นเงาตะคุ่มของเรืออีกแล้วครับมันได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นมาช้าๆทั้งที่ไม่มีคนพายเหมือนเดิมคราวนี้ผมเลยออกจากบ้านไปยืนอยู่ใกล้ๆตลิ่งมองดูเรือลำนั้นค่อยๆไหลทวนกระแสน้ำขึ้นไปช้าๆด้วยความแปลกใจผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเรือมันไหลทวนน้ำขึ้นไปได้ยังไงทั้งที่ก็เห็นผักตบชวามันลอยลงมาตามกระแสน้ำแท้ๆหรือว่ามีคนใช้เชือกผูกที่เรือแล้วดึงขึ้นหรือว่าจะเป็นผีผมก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามประสาเด็กนั่นแหละครับแล้ววันต่อมาผมได้ไปเล่าให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังว่าเจอเรือไหลทวนน้ำขึ้นไปเองทีนี้ทุกคนก็เลยสงสัยว่าเรือลำนั้นน่าจะเป็นเรือเก่าๆที่จอดทิ้งไว้บนฝั่งลำที่เราเดินผ่านไปผ่านมาอย่างไม่สนใจนั่นแหละครับว่ากันอย่างนี้พอเลิกเรียนตอนเย็นพวกเราก็พากันไปดูตรงที่มีเรือเก่าๆลำนั้นนอกจากนี้เพื่อนผมบางคนก็ยังเอาแหไปจับปลาด้วยตอนนั้นมีผมกับเพื่อนอีก3 คนรวมเป็น4ผมขอเรียกแบบให้จำง่ายๆว่าไอ้โชคไอ้ชัยและไอ้ชาติเรา4 คนเดินเรียบตลิ่งไปทางทิศใต้แล้วพอถึงตรงที่มีเรือเก่าๆจอดอยู่ปรากฏว่าเรือมันหายไปแล้วแสดงว่ามันน่าจะไหลลงน้ำตอนที่น้ำขึ้นนั่นเองแล้วขณะนั้นไอ้ชาติมันก็เห็นเรือลำนั้นจอดอยู่ที่พงหญ้ารกริมตลิ่งไม่ไกลพวกเราก็เลยพากันเดินไปที่นั่นไอ้ชาติเป็นคนแรกเลยครับที่กระโดดขึ้นเรือไปก่อนแล้วพูดขึ้นมาเฮ้ยขึ้นมาสิเราไปหาปลากันแล้วที่เหลือก็ตามขึ้นไปด้วยอย่างตื่นเต้น
จากนั้นเราก็หักกิ่งไม้แถวนั้นมาทำเป็นไม้พายและช่วยกันพายเรือไปที่กลางคลองพอไปถึงกลางคลองไอ้ชาติที่เตรียมแหมาก็ลุกขึ้นยืนหว่านแหส่วนเราก็ช่วยเป็นมือเป็นตีนให้มันโดยช่วยกันเอาปลาและพายเรือจนเราล่องเรือไปถึงบริเวณหนึ่งที่น้ำนิ่งสงบไอ้ชาติที่กำลังจะลุกขึ้นหว่านแหจู่ๆเรือก็เกิดโคลงเคลงขึ้นมาอย่างแรงเหมือนมีคนยืนอยู่สองข้างเรือแล้วจับโยกแรงๆจังหวะนั้นไอ้ชาติเกือบตกเรือเลยครับแล้วแทบจะพร้อมกันนั่นเองไอ้ชัยที่นั่งอยู่ตรงกลางระหว่างไอ้ชาติกับผมมันก็ร้องตกใจขึ้นมาดังๆก่อนที่มันจะหันขวับมามองข้างหลังเรืออย่างตาเหลือกและอึดใจเดียวก่อนที่จะหันมองลงไปในน้ำเท่านั้นแหละมันก็แหกปากขึ้นมาว่าผีหลอกผีหลอกแล้วมันก็กระโดดลงน้ำว่ายสวบๆตรงไปที่อีกฝั่งโดยที่พวกเราตะโกนเรียกมันก็ไม่ยอมหันกลับมาจนกระทั่งมันขึ้นไปยืนบนฝั่งได้มันก็ชี้มาทางเราแล้วตะโกนขึ้นมาเฮ้ยพวกมึงมีผีอยู่บนเรือเว้ยซึ่งพวกเราก็หันมองหน้ากันอย่างงงๆเพราะที่เหลืออยู่ก็มีผมกับไอ้ชาติและไอ้โชครวมเป็น3 คนเท่านั้นไม่มีใครอีกเลยแล้วอีกอย่างใครจะเชื่อมันจากนั้นไอ้ชัยก็ตะโกนขึ้นมาอีกพวกมึงไม่เชื่อใช่ปะแล้วแต่เลยกูกลับก่อนนะเว้ยพูดเท่านี้มันก็วิ่งเลาะไปตามฝั่งและลับหายไปในสวนมะม่วงของชาวบ้านที่อยู่ฝั่งนั้นทีนี้ที่เหลือก็ไม่รู้จะเอายังไงต่อที่สุดแล้วก็เลยช่วยกันพายเรือเข้าฝั่งจอดเรือทิ้งไว้อย่างนั้นแบ่งปลาให้กันคนละ 2-3 ตัวแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านผมเอาปลากลับมาให้พ่อทำกับข้าวที่บ้านแล้วผมก็ถามพ่อว่าเรือเก่าๆลำที่จอดทิ้งอยู่บนฝั่งนั้นเป็นเรือของใครอ้อลำนั้นเหรอเจ้าของมันตายไปนานแล้วไม่มีใครใช้ก็เลยถูกทิ้งไว้อย่างนั้นเมื่อตอนเย็นผมกับเพื่อนนั่งเรือลำนั้นด้วยแหละพ่อไปหาปลากันเหรอแล้วไม่เจออะไรแปลกๆบ้างเหรอพอพ่อถามเท่านั้นแหละผมก็เอะใจขึ้นมาและถามว่าเรื่องแปลกที่ว่านั้นคืออะไรแล้วพ่อก็เล่าประวัติของเรือลำนั้นให้ฟังครับว่าสมัยที่พ่อยังหนุ่มๆตอนที่ถนนหนทางยังไม่ดีชาวบ้านนิยมเดินทางกันด้วยเรือกระทั่งการขนศพก็ขนโดยเรือนั่นแหละทีนี้เรือลำที่ผมพูดถึงนี้ถูกใช้เป็นเรือรับจ้างขนศพอยู่นานก่อนที่เจ้าของจะตายจากนั้นชาวบ้านก็เห็นเรือลำนี้มันลอยไปลอยมาอยู่ในคลองทั้งที่ไม่มีคนนั่งอยู่เชื่อกันว่าเป็นเพราะวิญญาณของเจ้าของเรือหรือไม่ก็วิญญาณของคนที่ตายบนเรือจึงไม่มีใครกล้าเอาเรือมาใช้และเอาไปจอดทิ้งไว้อยู่บนฝั่งอย่างนั้นเรื่องทั้งหมดพ่อบอกว่าไม่ได้จะหลอกให้ผมกลัวผีแต่อย่างใดเพียงแต่บอกประวัติความเป็นมาเท่านั้นเองซึ่งผมก็รับฟังไว้ครับแล้ววันต่อมาผมก็ไปเล่าให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังเหมือนเดิมแต่ละคนก็ทำหน้าตะลึงขึ้นมาโดยเฉพาะไอ้ชัยที่มันอ้างว่าเห็นผีแล้วกระโดดลงเรือเรื่องนี้ไอ้ชัยมันเล่าว่าขณะที่เรือของเราโคลงเคลงอยู่กลางคลองมันเผลอมองลงไปเห็นเงาสะท้อนในน้ำและเห็นว่ามีเงาตะคุ่มของอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่พวกเราลักษณะตัวดำเหมือนผีนั่งอยู่ท้ายสุดของเรือแล้วโยกเรือไปมาไอ้ชัยมันตกใจจนต้องหันไปดูข้างหลังซึ่งแน่นอนว่าไม่เห็นใครแต่พอก้มลงมองดูเงาสะท้อนในน้ำมันก็ยังเห็นคนนั้นนั่งอยู่เท่านั้นแหละมันก็กระโดดลงน้ำอย่างที่ผมเล่านั่นแหละครับพอเล่าจบไอ้ชาติมันก็พูดกับผมไอ้นัทเรื่องที่พ่อมึงเล่ามันก็นานมาแล้วป่านนี้เจ้าของเรือคงไปเกิดแล้วล่ะส่วนไอ้ชัยกูว่ามึงตาฝาดแน่ๆไอ้ชัยมันก็เถียงว่าไม่ได้ตาฝาดจากนั้นพวกเราก็เถียงกันคอเป็นเอ็นสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็จบโดยที่ไอ้ชาติก็ไม่เชื่อเหมือนเดิมหลังจากนั้นมาพวกผมก็ไม่ได้ไปหาปลาอีกเลยและตอนกลางคืนผมยังเห็นเรือผีลำนั้น
ลอยทวนกระแสน้ำผ่านบ้านผมไปเหมือนเดิมอย่างน่าขนลุกซึ่งผมก็ไม่กล้าไปทักหรือไปยุ่งกับมันได้แต่มองมันลอยผ่านไปเท่านั้นจนผ่านไปอีก 2-3 วันเห็นจะได้คืนหนึ่งผมก็เห็นเรือผีนั้นลอยช้าๆผ่านมาทางบ้านผมทว่าคราวนี้มันมีเงาคนนั่งอยู่บนเรือด้วยผมได้แต่ยืนมองเรือลำนั้นอย่างประหลาดใจแต่แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่ามันลอยเข้ามาใกล้ฝั่งทางบ้านผมเรื่อยๆไม่รอช้าครับผมรีบไปเอาไฟฉายมาส่องดูและปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่บนเรือก็คือไอ้ชาติเพื่อนผมนั่นเองมันกำลังพายเรือผีนั้นเข้ามาทางฝั่งบ้านผมเลยเดินไปยืนคุยกับมันที่บนฝั่งเฮ้ยไอ้ชาติมึงไม่กลัวผีเหรอวะผีเผลอที่ไหนกูใช้เรือนี้หาปลาตอนกลางคืนมาหลายวันละไม่เห็นมีอะไรเลยผมยืนอึ้งไปก่อนที่ไอ้ชาติจะพูดขึ้นมาอีกกูมาชวนมึงไปหาปลาด้วยกันนี่แหละกูใส่ตะข่ายไว้ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิวะผมบอกมันเลยว่าไม่ไปอย่างหนึ่งก็เพราะกลัวและอีกอย่างก็ดึกแล้วแต่ไอ้ชาติมันก็ขยันขยอผมโดยเอาคำว่าเพื่อนมาอ้างสุดท้ายผมก็ต้องไปกับมันจนได้คืนนั้นเราสองคนนั่งเรือลอยไปตามคลองช้าๆบรรยากาศมันเงียบวังเวงมากสองข้างฝั่งคลองเป็นป่าต้นอ้อขึ้นรกไปหมดพอล่องเรือไปถึงที่หนึ่งไอ้ชาติมันก็บอกกับผมกูใส่ตะข่ายไว้แถวๆนั้นน่ะมึงรอนี่แหละกูจะลงไปเอาว่าแล้วมันก็ลงน้ำว่ายไปที่พงหญ้ารกตรงข้างฝั่งจากนั้นก็ยกตะข่ายดักปลาขึ้นมาซึ่งมีปลาติดอยู่หลายตัวเหมือนกันผมก็พายเรือเข้าไปหาไอ้ชาติตั้งใจว่าจะไปช่วยแต่แล้วทันใดนั้นเองผมก็รู้สึกเย็นวาบและขนลุกขึ้นมาทั้งตัวพร้อมกันนั้นหัวเรือมันก็ค่อยๆยกขึ้นคล้ายกับมีอะไรหนักๆมาถ่วงไว้ที่ท้ายเรือจังหวะที่ผมยังนั่งงงๆและเรือก็ค่อยๆไหลเข้าไปหาไอ้ชาติอยู่ๆไอ้ชาติที่เงยหน้าขึ้นมาก็ทำหน้าตกตะลึงอ้าปากค้างก่อนจะยกมือขึ้นห้ามผมเฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันห้ามผมทำไมแต่ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับเรือมันได้ไหลเข้าไปหาไอ้ชาติตรงๆไอ้ชาติถึงกับร้องแหกปากขึ้นมาว่าผีหลอกจากนั้นมันก็วิ่งลุยน้ำฝ่าดงต้นอ้อขึ้นฝั่งไปอย่างตาลีตาเหลือกพอเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็ตกใจไปด้วยพร้อมกับเพิ่งรู้สึกตัวว่าเหมือนมีใครบางคนนั่งอยู่ข้างหลังผมตัดสินใจหันขวับไปดูไวๆเท่านั้นแหละครับภาพที่เห็นก็ทำให้ผมใจหายไปเลยมันมีผู้ชายที่ตัวบวมอืดและเน่าเฟะยังกับจมน้ำตายมาหลายวันลูกตาของมันปูดโปนลิ้นจุกปากกำลังนั่งมองหน้าผมอย่างน่าสยดสยองเท่านั้นแหละผมก็กระโดดลงจากเรือว่ายน้ำหนีอย่างไม่คิดชีวิตกระทั่งขึ้นจากฝั่งตรงไหนถึงบ้านเมื่อไหร่ผมก็ยังไม่รู้ตัวเลยครับกว่าจะลำดับเรื่องราวได้ว่าไปเจออะไรมาก็ตอนเช้าของอีกวันเวลานั้นพ่อก็พยายามถามว่าเมื่อคืนไปทำอะไรมาถึงตกใจวิ่งเข้าบ้านผมค่อยๆนึกเรื่องราวทั้งหมดในหัวและเล่าให้พ่อฟังช้าๆพอเล่าจบแล้วพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็เตือนว่าอย่าไปยุ่งกับเรือผีนั่นอีกจะดีกว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยไปยุ่งกับเรือผีนั่นอีกเลยแน่นอนว่าเพื่อนผมก็ไม่มีใครกล้าไปยุ่งเหมือนกันโดยเฉพาะไอ้ชาติที่มันเห็นกับตาแล้วผมว่ามันคงเข็ดไปจนตายเลยครับตั้งแต่นั้นมาผมยังเห็นเรือผีนั่นลอยผ่านบ้านผมไปในตอนกลางคืนอยู่นะครับจนแล้วจนรอดก็มีชาวบ้านที่คงจะเจอดีมาเหมือนกันได้ช่วยกันลากเรือนั้นไปจอดทิ้งไว้เหมือนเดิมและไม่มีใครไปยุ่งกับมันอีกเลย